จริงเหรอมีอารมณ์ของเดย์ทริปครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะเดินลงหน้าหาดใช่ไหมเราก็จะเดินลงกันหน้าหาดจะไม่เหมือนสกูบ้าน้ำลึกคือชายได้นี่เองครับมันก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งกับปะการังหินปลาเล็กน้อยถุงอวนด้วย